สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะแนนมีเมนูแซ่บๆมาฝากอีกแล้วค่ะเป็นเมนูลาบไข่นั่นเองค่ะอาจจะฟังดูแปลกๆนะคะอาจจะไม่ค่อยเคยได้ยินแต่ว่าหน้าตาเนี่ยน่ารับประทานแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูลาบไข่นะคะก็จะมีไข่ไก่สดค่ะน้ำปลาน้ำมะนาวน้ำเปล่าค่ะพริกป่นน้ำตาลทรายข้าวคั่วพริกแห้งทอดหอมแดงซอยใบสะระแหน่ผักชีฝรั่งซอยต้นหอมซอยค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มทำเมนูลาบไข่ของเราเลยนะคะเริ่มจากตั้งหม้อนะคะใส่น้ำมันลงไปก็ตีไข่อะค่ะอันนี้จะทำเหมือนแบบลวนไข่เฉยๆนะคะเสร็จแล้วใส่ลงไปเลยแล้วก็คนเร็วๆอะค่ะใส่น้ำลงไปค่ะอาจจะใส่เป็นนมก็ได้นะคะเพื่อให้แบบไข่มันนุ่มขึ้นพอไข่เริ่มสุกแล้วนะคะปิดไฟค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะจากใส่น้ำปลานะคะมีรสแล้วแต่ชอบเลยมะนาวค่ะพริกค่ะตามด้วยข้าวคั่วนะคะน้ำตาลทรายค่ะก็ใส่เป็นผักนะคะผักชีฝรั่งซอยค่ะต้นหอมหอมแดงค่ะก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะโรยใบสะระแหน่ลงไปนิดหน่อยนะคะเพิ่มความหอมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะแค่นี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูลาบไข่นะคะเป็นเมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นั้นไปก่อนสวัสดีค่ะ